รีวิว3ลายผลิตใหม่ของแฟนที่ลงทุนไปมากกว่า100 ล้านเคยสงสัยไหมว่าข้างใน manufacturing เป็นยังไงวันนี้ปอก็จะพาทุกคนมาดู3ลายผลิตกันเริ่มจากลายผลิตเจลลี่ปกติปอก็ไม่เคยเข้ามาดูเครื่องนะคะแต่ว่าพอเห็นเครื่องเรายิ่งใหญ่อลังการมากเจลลี่คือของโปรดปอเลยนะคะปกติปอชอบขโมยเพิร์ดมากินค่ะลายผลิตถัดไปก็จะเป็น wet wipes หรือทิชชู่เปียกนะคะลายผลิตนี้ปอชอบดูมากๆเลยเพราะมัน satisfying และเพลินตามากๆเลยค่ะอันนี้ปอก็แอบขโมยมาลองใช้ดูแล้วซึ่งแบบทิชชู่คือนุ่มและหอมมากๆใครที่ผิวมือแห้งแบบปอนะคะคือใช้แล้วผิวมือจะนุ่มลื่นชุ่มชื้นมากเลยเครื่องต่อไปก็จะเป็นลายเม็ดฟูนะคะซึ่งเครื่องนี้ดังมากในต่างประเทศแฟนปอก็เลยตัดสินใจเอาเครื่องนี้มาลงที่ประเทศไทยค่ะใครที่สนใจทำอะไรเดี๋ยวปอติดแท็กไว้ให้นะคะ